เดี๋ยวมาดูพรีวิวเฟรม e-bike มาคอก่อนจะประกอบกันครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกล่องเฟรมเซตเนี่ยได้อะไรมาบ้างครับสำหรับเจ้ามาคอ e-bike นะครับอันนี้ดูด้วยตาง่ายๆสิ่งได้คือเป็นเฟรมแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องมาดูละเอียดนะครับว่ามีอะไรบ้างแน่นอนครับเฟรมเซตก็ต้องได้เฟรมมาเฟรมจะเป็นพรีวิวกึ่งรีวิวนะครับก็จะพูดถึงเรื่องสเปคแล้วก็สิ่งที่ได้ว่าได้อะไรยังไงมาบ้างซึ่งก่อนหน้าดูในรูปผมก็เฉยๆเอามาขี่ก่อนราคาสมน้ำสมเนื้อไม่พอจับต้องได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่พอมางานจริงแล้วงานดีกว่าที่คิดเยอะประมาณนี้งานดีกว่าที่คิดเยอะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือดีไซน์ที่ผมชอบก็คือผมชอบรถทรงง่ายๆ3เหลี่ยม2อันแล้วก็โชคจะวางแนวตั้งแนวนอนก็ได้ง่ายๆครับไม่ชอบที่มันเป็นซับซ้อนก็เลยลงตัวที่ตัวเฟรมตัวนี้ตัวเฟรมเป็นเฟรมเขาเรียกอะไร semi assemble ครับ semi assembly ก็คือประกอบมาให้ระดับหนึ่งเกือบเสร็จก็คือตอนนี้เฟรมก็จะใส่มอเตอร์มาให้แล้วก็ routing หรือว่าเดินสายไฟสายเกียร์มาให้แล้วเดี๋ยวให้ดูนี่ครับก็จะมีชุดสายไฟชุดสายเกียร์สายหลักอานมอดไอนี่หลักอานมีหมดหลักอานใส่มารอให้เลยแล้วก็สายเกียร์ก็เซ็นเซอร์ความเร็วก็แปะมาให้ละตรงนี้ทีนี้ดูอันนี้เห็นเลยChain Protection ก็คือแปะที่ชินสเตย์ป้องกันโซ่ตี1จุดอันนี้แกนล้อในรูปเนี่ยสเปคให้เป็นแกนล้อแกนปลดผมไม่ชอบแกนปลดผมเลยซื้อแกนสอดมารอเพราะว่าพอเฟรมจริงมาเป็นตัวแกนขันน็อตเลยโอเคมีแกนล้อแน่นอนครับใบจานมาพร้อมเลยเป็นจาน34ฟันบัฟแฟงเป็น direct mount อยากได้ไซส์นี้แหละ34นี่เป็นชุดประกอบจานเป็นล็อกริงอันนี้ถ้วยคอมาครบเลย FSAขาจานซ้ายขวานะครับขนาด170บัฟแฟงกุญแจ2ดอกชุดควบคุมไฟฟ้าอันนี้เป็นคันเร่งมีคันเร่งด้วยนะเวลากี้กับปั่นก็เร่งเครื่องขึ้นไปเลยรัดหลักอาน 36.4อันนี้ก็เป็นชุดหน้าจอ speedometer คือเรือนไมล์นั่นเองแบตเตอรี่ในสเปคแจ้งว่าแบตเตอรี่มี2สเปคก็คือ640กับ840และประมาณนี้600กว่า800กว่าตัวนี้ผมได้840วัตต์มาเลยครับคือเป็นตัวท็อปมาเลยข้อดีคือนานขึ้นขี่ได้นานขึ้นไกลขึ้นข้อเสียคือหนักขึ้นเล็กน้อยชาร์จเจอร์เป็นชาร์จเจอร์3 แอมป์ถ้าชาร์จเต็มใช้เวลาเท่าไหร่คิดง่ายๆแบตเรา17 แอมป์ก็คือ800 กว่าวัตต์ก็คือตก 17.5 แอมป์
อันนี้ชาร์จได้สูงสุด3แอมป์แสดงว่าถ้าเราใช้จนแบตหมดเลยเนี่ยแบตหมดเลยก็คือใช้ประมาณ 80% นะครับแบตหมดเลยก็จะอยู่ที่ประมาณ15แอมป์ก็ชาร์จประมาณ5ชั่วโมงประมาณใน5ชั่วโมงเต็มแต่ในความจริงถ้าเราใช้แค่ครึ่งนึงก็ชาร์จ3ชั่วโมงเลยก็เต็มแล้วประมาณนี้เดี๋ยวเทสให้ดูทีนึงทีนี้มาดูกันว่าทำไมผมถึงเลือกมาคอไบต์นะครับอย่างแรกก็คือราคาอยู่ในงบแต่มันไม่ใช่ราคาอย่างเดียวครับเพราะว่าตัวเลือกในระดับราคาเนี่ยมันมีมากมายเลยเยอะเลยอย่างจาว่านี่ก็ดีครับจาว่านี้ขอพูดถึงนิดนึงคือดีทุกอย่างตอบโจทย์ทุกอย่างครับราคาอะไรด้วยแต่ว่าสิ่งผมชอบคือแค่ดีไซน์แค่นั้นเองอย่างเดียวเลยคือดีไซน์ไม่ชอบเราก็ต้องหาตัวอื่นที่ดีไซน์ชอบตัวนี้ก็ดีไซน์ตรงใจที่สุดก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่2เป็นเฟรมอลูก็อย่างที่ว่าอลูก็จะราคาไม่แพงแล้วก็เนื่องจากเป็นผู้ผลิตแบรนด์ทางเลือกจากจีนแน่นอนครับผมว่าตอนนี้เอาจริงเทคโนโลยีการทำคาร์บอนเนี่ยใกล้เคียงกันมากแล้วแต่ผมเป็นคนขี่รถดูแลน้อยคือไม่ค่อยดูแลเลยก็เลยต้องการอะไรที่มันสมบุกสมบันหนักไม่เป็นไรง่ายยกใส่รถคือไม่ต้องอะไรมากก็เลยจบที่เฟรมอลูตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับดีไซน์ก็อย่างที่บอกดีไซน์มันคือผมชอบรถที่ดีไซน์ง่ายๆนี่ก็คือสามเหลี่ยม2อันโชคยันตรงหรือยันแนวตั้งแนวนอนก็ได้ง่ายๆเพราะแบบว่าประเภทแบบว่าโชคเลื้อยมุดเฟรมซ่อนอะไรอันนี้จะไม่ชอบครับแต่ชอบอะไรที่เป็นพื้นเบสิกระบบก็เป็นระบบ4 bar link ขอดูหน่อยไม่ใช่เป็น4 bar link นะก็เรียบง่ายชอบอะไรที่มันง่ายๆและ4 bar link เป็นอะไรที่จุดมันเยอะแต่อุปกรณ์มันน้อยหางมันสติปเพราะโดยระบบ4 bar มันเป็นการประคองตัวมันเองในตัวครับแล้วก็ในความเป็น4 bar เนี่ยมันสามารถปรับองศาการยุบให้เป็นโปรเกรสซีฟอะไรได้ในการผลิตนะครับแต่ตัวนี้โรงงานเขาทำมาเป็นค่อนข้างโปรเกรสซีฟซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมชอบนะครับก็คือยิ่งยุบยิ่งแข็งช่วงแรกจะนุ่มหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เป็นสไตล์เฟรมที่ผมชอบ Geometry บอกเลยว่าถ้าเราเซิร์ชใน Google พวกเฟรมจีนต่างๆคาร์บอนอย่างเว็บ AliExpress อะไรพวกเนี้ยเฟรมคาร์บอนผมดูหลายๆตัวที่ขายอยู่ Geometry มันค่อนข้างยุคกลางผมตีให้เป็นยุคเก่ายุคกลางยุคใหม่ตัวที่เป็น Geometry ยุคใหม่ยกตัวอย่างถ้าใครติดตามจากยานมาเรื่อยๆยุคกลางก็จะมันดูเอาที่เห็นชัดแล้วกันครับเอายุคล่าสุดยุคใหม่แล้วกันยุคใหม่เนี่ยองศาคอถ้าเป็นรถแนวเทรลวินโรเนี่ยองศาคอจะเฉลี่ยอยู่แถวผมจำไม่ได้60เท่าไหร่65มั้งนะครับใช่ครับองศาคอรถยุคใหม่จะเฉลี่ยอยู่แถว65บวกลบบางยี่ห้อก็65.5 65 64.5 64อยู่แต่ตอนนี้อันนี้คือเป็นเฟรมแนวเทรลวินโรยุคใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นยุคกลางเนี่ยก็จะตกอยู่แถว67บวกลบส่วนยุคแรกเป็นยุคผมให้เป็นยุคเก่าเรโทรเนี่ยองศาคอมันชันเลยครับประมาณ69 70อะไรประมาณนี้เลยซึ่งองศายุคใหม่เนี่ยค่อยอธิบายเรื่ององศาคอว่ามันเกี่ยวเนื่องการขี่ยังไงมันดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงครับเอาเป็นว่าองศาจิวเมตรีของตัวเนี้ยเป็นจิวเมตรีที่เป็นยุคใหม่ของจักรยานแล้วองศาคอเอาแบบสั้นๆง่ายๆคือองศาคอ65บวกลบอันนี้ตัวนี้เป็น64ท่อบนจะยาวแล้วก็ระยะริดก็คือนับจากเอาเส้นแนวดิ่งจากกะโหลกขึ้นมาไปที่เซนเตอร์ของท้ายคอก็จะยาวขึ้นเพราะฉะนั้นพอยาวขึ้นเนี่ยพอเราประกอบเป็นคันเนี่ยเราสามารถใส่สเต็มได้สั้นลงคือตัวนี้จะเซตไปที่สเต็ม35แล้วผมใส่สเต็มสั้นลงแต่สิ่งที่เราได้ก็คือฐานล้อมันจะยาวขึ้นในท่าขี่เดิมนึกออกไหมถ้าเป็นเฟรมยุคเก่าเนี่ยท่อบนมันสั้น400ไซส์ M ก็ประมาณ400 420ริดนะครับริดเนี่ยไซส์บนท่อบนก็ประมาณ400ประมาณ400เราใส่คอกันนู่นเลย80-100เลยเพื่อให้ได้ท่านั่งท่าหนึ่งนั้นพอเฟรมยุคใหม่ละท่านั่งเดียวกันเลยครับแต่เราใส่สเต็มแค่35
แล้วก็ท่อบนมันยาวขึ้นมันสิ่งที่ได้คือฐานล้อยาวขึ้นถ้าเป็นยุคกลางเนี่ยไซส์ M นะริชก็อยู่แถว420เราก็ต้องใส่ตัวผมเองนะครับก็ต้องใส่สเต็ม50เพื่อให้ได้ท่านั่งที่เป็นที่ผมต้องการประมาณนี้ทุกคนก็จะประมาณนี้แต่ว่าสเต็มเท่าไหร่ก็อยู่ที่สรีระอยู่ที่ความถนัดด้วยนะครับนี่ยกตัวอย่างให้ฟังแบบง่ายๆก็คือเฟรมยาวขึ้นสเต็มสั้นลงได้ระยะเบาะถึงแฮนด์เท่ากันแต่ฐานล้อจะยาวขึ้นในเฟรมยุคใหม่นะครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ที่ผมทึ่งมากๆเลยก็คือเขาทำเป็นเฟรมเซมิดีเฮดเป็นเอนดูโรแท้ๆซึ่งชุดล็อกเกอร์อาร์มห่างหลังเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับขึ้นเห็นไหมตัวล็อกเกอร์อาร์มเนี่ยมันจะมี2ไซส์ซึ่งรถปกติเนี่ยมันจะให้ไซส์สำหรับโชค65 i2i 230ช่วงยุค65 i2i 230มาครับหางหลังมันจะยุค160ปลายผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วขอดูโพยหน่อย167เนี่ยจำไม่ได้ตัวเลขมันเยอะดูหลายรุ่นเลยแต่ว่ามันมีล็อกเกอร์อาร์มที่เป็นหูสั้นลงไว้ใส่สำหรับใส่โชคสำหรับปรับช่วงยุบเป็น DH ก็จะสามารถใส่โชค250คูณ75ได้ซึ่งจะได้ช่วงยุบ187คือแทบจะ190แล้วถ้าจะเป็นรถดาวฮิลแล้วมันเป็นเซมิดาวฮิลครับก็คือแต่ผมก็167พอเพราะว่ามันไม่ต้องวุ่นวายกับล็อกเกอร์อาร์มอีกอันนี้แล้วก็เฟรมก็แน่นอนยุคนี้เป็นระบบบูสต์148หมดแล้วนะครับรถยุคใหม่แล้วก็ล้อที่ใช้ตามสเปคเลยอย่างที่บอกเกี่ยวเนื่องกับระยะเฟรมเมื่อกี้ครับถ้าเราเซตโชคไว้ที่230/65เนี่ยล้อหลังเราสามารถใส่ 27.5 กับยาง 2.8 หรือ29กับยาง 2.4 ได้เลยระยะยุบมันจะเหลือพอครับแต่ถ้าเราปรับช่วงยุบใส่โชค250คูณ75กับล็อกเกอร์อาร์มมันใหม่เนี่ยเราต้องใช้เซตรถเป็นมันเลทก็คือหน้า29หลัง27ซึ่งหลัง 27.5 เนี่ยสำหรับการปรับช่วงยุบเป็น197ที่โชค250นะครับที่โชค i2i 250เนี่ยมันจะยุบเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นต้องใส่ล้อเล็กลงซึ่งโรงงานเขาแนะนำที่27.5 กับยาง 2.6 นึกภาพออกครับล้อมันจะสวิงอาร์มเยอะขึ้นเพราะว่าช่วงยุบมันจะขึ้นจากโชคที่ยุบมากขึ้นมันต้องเหลือพื้นที่เป็นเคอร์เรนต์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราเซต29หรือ 27.5 ยาง 2.6 2.8 ก็คือโชค230ได้เลยได้ช่วงยุบ267จะช่วงยุบได้ช่วงยุบ167แต่ถ้าเราต้องการยุบเยอะเป็นเซมิดาวฮิลเลยเน้นโหดเร็วแรงเลยก็ต้องเซตเป็นมาเลตก็คือหน้า29หลังเป็น 27.5 ใส่ด้วยยาง 2.6 หรือ 2.8 สายโหดก็จะชอบกันเพราะว่าการใส่ยางหลังใหญ่เนี่ย 2.6 2.8 มันนุ่มมันคือมันเติมลมได้อ่อนลงแล้วก็มันนุ่มถ้าใครมีซีเรียสว่าไซส์ล้อนะครับแต่ว่ามันต้องซื้อล้อ2รอบแต่เดี๋ยวนี้มีขายแยกก็ประมาณนี้เป็นรีวิวคร่าวๆก่อนประกอบซึ่งอันนี้ได้ประกอบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวขอหาเวลาประกอบด้วยเดี๋ยวจะรีวิวละเอียดให้ฟังครับว่าการตอบสนองมันเป็นยังไงมอเตอร์เป็นยังไงรีวิวละเอียดจะตามมาหลังประกอบเป็นคันแล้วก็ได้ลองขี่แล้วครับตอนนี้เป็นพรีวิวคร่าวๆว่าทำไมเลือกตัวนี้อันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ